วัสดีครับวันนี้ผมวินเลสซิ่งนะพามาชมกันเหมือนเดิมนะครับกับวันนี้ผมได้ขับออกทริปคนเดียวครับอโลนทริปมาที่นี่ฮะแทนสะพานตากสินมหาราชที่จันทบุรีนะครับวิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ผมผ่าฝนมาเลยจากสระแก้วนะครับผมเละมากค่อนข้างที่จะเละนะครับนู่นฮะเห็นฝนตรงนู้นไหมฮะนั่นแหละครับผมผ่ามาเละเลยครับวันนี้ไม่ได้ใส่เลสซิ่งสูทมานะครับใส่ชุดกาดธรรมดานะครับกับรองเท้าข้างในนี้เลี้ยงปลาได้แน่นอนนะครับแฉะ แฉะชิบหายแล้วสภาพก็โสโครกตามภูมิประเทศที่ขับมาครับผมประมาณนี้นะครับไม่ได้ดับไฟเลยนะครับเละจะบอกว่าเละก็ไม่ผิดครับเละเลยครับผมปิดกุญแจแล้วเละมากนะครับผมจากการขับรถมามันก็จะเป็นถามว่าวันนี้มีใครไหมเหมือนกูมาออกทริปคนเดียวอะไม่มีใครเลยนะครับ ขับมาไม่เจอใครเลยนะครับนี่ถ้าโทรศัพท์ตกไปคงไม่เหลือนะครับไม่งมด้วยคงจะหายไปเลยพังด้วยนะครับก็ถ้าใครว่างๆสนใจมาก็ช่วงนี้ก็พยายามถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามาเลยครับมันเปียกนะครับผมก็เละแต่ว่าใจมันเรียกร้องครับธรรมดาอยากมานะครับตกช่างมันไม่เป็นไรนี่คือมาอีกนะครับจบจากตรงนี้ผมก็จะไปต่อที่หาดเจ้าหลาวนะครับขับตรงไปก็ถึงเจ้าหลาวแล้วนะครับผมไม่มีใครเลยมีกูคนเดียวคันเดียวโดดๆนะครับคือไม่มีกล้องที่จะบันทึกในที่ขับมานะครับเพราะว่าโกโปรตัวเก่าพังไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอตัวใหม่นะครับผมโอ้ถ้ามันรถดูซ่วมใช่ไหมนะครับวิวจะประมาณนี้ฝนก็เริ่มโปรยปลายอีกแล้วนะครับนี่กำลังตกเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเห็นเม็ดฝนกันหรือเปล่าที่ปะทะเข้ามานะครับฝนมาแล้วนะครับบนเขาผมก็จะขับผ่าฝนเนี่ยไปที่เจ้าหลาวอีกเหมือนเดิมนะครับผมเละคนเดียวทริปนะครับวันอโลนทริปเดี๋ยวไปเจอกันที่เจ้าหลาวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปต่อนะครับผม